สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง Food Health Variety นำเสนอเมนูต้มยำไก่ใส่เห็ดรวมมิตรค่ะเมนูนี้ก็แสนอร่อยเหมือนกันส่วนประกอบก็ประกอบด้วยไก่พริกแห้งกระเทียมใบมะกรูดตะไคร้เห็ดเกลือผงชูรสผงปรุงรสนะคะเราก็ล้างเห็ดแล้วก็นำมาแกะเป็นชิ้นๆนะคะ ตัดดินส่วนที่เป็นดินออก ใบแมงลักเราก็เด็ดเอาแต่ใบตะไคร้ก็มาหั่นเป็นท่อนสั้นๆนะคะตะไคร้ก็ทุบนะคะเพื่อให้มีกลิ่นหอมใบมะกรูดก็ฉีกเป็นเส้นๆนะคะหลังจากนั้นก็นำกระเทียมใส่โคลกพริกใส่โคลกเกลือเล็กน้อยตำพอแตกนะคะแล้วก็ตักพักไว้กระทะตั้งไฟใส่น้ำพอดีแล้วก็ใส่พริกลงไปพริกที่เราตำเมื่อตะกี้นี้นะคะใส่ลงไปใส่เครื่องเทศใบมะกรูดตะไคร้ข่าลงไปพอน้ำเดือดเราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะเราจะใส่ไก่ขณะที่น้ำเดือดเท่านั้นนะคะป้องกันกลิ่นที่เหม็นคาวแล้วเราก็จะไม่คนด้วยนะคะตักไก่ลงไปเฉยๆกดลงให้จมน้ำหลังจากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้ 3-5 นาทีน้ำเดือดเต็มที่ไก่เริ่มสุกเราก็ใส่เครื่องปรุงรสนะคะใส่ผงชูรส 1-2 ช้อนชาเกลือ 1 ช้อนชาผงปรุงรส 1 ช้อนชาคนๆพอให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อกับไก่นะคะปิดใส่เห็ดลงไปกดให้จมน้ำนะคะแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ 3-5 นาทีไก่สุกแล้วก็เห็ดก็ดูว่าสุกก็ใส่ใบแมงลักลงไปปิดฝาทิ้งไว้สักครู่เมื่อเราชิมรสเป็นที่พอใจแล้วก็ปิดไฟตักมารับประทานได้นะคะเมนูนี้ก็ให้ทั้งคุณค่าทางอาหารและก็อร่อยแล้วก็ทำได้ง่ายๆใครๆก็ทำได้ทั่วโลกเลยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Food Health Variety ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ